พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมาสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอโอกาสครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเจริญพรญาติโยมทายกทายิกาผู้ที่มาประชุมอยู่ณสถานที่นี้โอกาสต่อไปนี้เป็นวาระเราจะได้ฟังธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้โชคดีมีงานบ้านที่ใครคิดสนิทกันหรือบ้านอยู่ห่างต่างคนมากสมมติว่าที่นี่นี่บุญป่าสามัคคีแล้วต่างคนต่างเชื่อในใจตัวเองได้ละเที่หาสถานบ้านช่องหันมาสู่สำนักวัดอะไรก็ไม่รู้คือหน้าโพบ้านหน้าโพชื่อกระมวนเลยไม่เห็นแม่ออกกนาชื่นนี่แต่ผู้เบิกบานหน้าโพสมกับว่าจัดตะปือโคไปนี่บอนพระพุทธเจ้าเอาพุทธัสสะลุในไต่โฮมโพที่นี่บ้านก็เป็นบ้านหน้าโพวัดกับวัดบ้านหน้าโพวัดป่าหน้าโพคือสมเกียรติกับว่าผู้ติดไก่ต่อศาสนาจัดตะพึกโคใบนี่เกียรตินิยศมากเป็นปฐมมรรคหลักตั้งศาสนาของศาสนาพุทธเจ้าของเราในจัตตพึกโคใบนั้นท่านอธิษฐานว่าที่ตัดสรุปถ้ำในที่นั้นถ้าบ่ได้ก็บ่ย่อมนี้เบื้องต้นนี่โสติยะได้เอาหญ้าทั้ง8 กำหญ้าค่าคือหญ้ายังก็ตามเลยติดใจคือ8 กำไปถวายพระองค์ก็ทรงรับหญ้าของโสติยะทั้ง8 กำมาอธิษฐานให้เป็นบัลลังก์ขึ้นสูงพอสมควรนั่งสมาธิอยู่ในนั้นที่พิจารณาธรรมอันเป็นธรรมเครื่องตรัสรู้ของพระองค์ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานขึ้นว่าเมื่อไรที่ไม่ได้ตรัสรู้ธรรมหรือเห็นธรรมที่บ่ยอมลงจากบัลลังก์อันนี้นี่ทำอธิษฐานบนไหน
ขั้นเป็นที่เลือดเนื้อที่หายแห้งก็สร้างมั่นอธิษฐานเป็นได้อธิษฐานาปารามีพ่อโตกมาในตอนที่อธิษฐานเสร็จแล้วก็นั่งที่เจรณาทำไปโดยทั้งจิตคิดหาอุบายเพื่อจะออกจากทุกข์ในวัฏสงสารได้สำเร็จการโดยความปรารถนาของพระองค์เองนั่นว่าตามบทคาถาที่ยกขึ้นมาตั้งไว้ในเบื้องต้นเป็นนิพนธ์พุทธคุณว่าวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูวันหอดพุทโธภควาติจะได้วิชชาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในอัตถธรรมคำสอนทั้งหลายนะเป็นของยากลำบากเหลือเกินคุ้มกันด้วยนั้นไม่ใช่น้อยวันไม่ใช่น้อยชั่วโมงเลยเกิดบังเอิญขึ้นในสถานที่นั้นเป็นขาตึกใหญ่ขึ้นมานี่พญามารเตรียมจะตุลงคาเสนาทั้งหลายมาเพื่อจะแย่งเอาแทนบัลลังก์ของพระองค์ในที่นั่นแต่เฮาอย่าให้มารแย่งเลยตั้งบัลลังก์นั่งอธิษฐานอย่าให้พญามารมาแย่งเลยอย่าให้มันเอาไปได้เฮ็ดคือพระพุทธเจ้านั่นล่ะพญามารที่เขาว่าแย่งเป็นจังใส่เป็นบาลีคาถาที่สวดถวายพรพระว่าพระหุงสาสามาตินิมิตาสาอุทันตังคลิเนกลังอุติตาโกและเสรมาลังทานาทิธรรมวิเทนาทิตวามุนินโทมาแปลเป็นภาษาไทยเฮาว่ามนินโทอันว่าพระมนินทะสัมมาสัมพุทธเจ้าทิตวาประจนแล้วมาลั่งถึงพญามาลาธิราชในสัตตปุโกไปพระหุงสาสามาตินิมิตตังพญามารนี่ละมีแขนออกแต่พันหักมีพันแขนคาลิเมฆลังที่โคตสารนี่หน้าบาคาลิเมฆลาอุติตาโคลั่งนี่เสียงโหนาพิรุเพิ่งขวดท่าหน้าสุธรรมวิสินาพระองค์ชนะม่านโดยท่านะปรมีท่านด้วยการสละท่วมเจ็บท่วมปวดสละคิดเสียการงานทั้งบ้านทั้งเงินสมบัติปัสถานยังจักรวรรดิละพุทธนี่ชนะม่านเลยตัวนี้ได้ปฏิจจวัตมันแต่ที่นี่คายของญาติโยมท่าโยมท่ายิกาทั้งหลายวันนี้ได้มาตั้งอยู่ในโลกสัตตปุโภใบหนึ่งสมมติว่าโภกับหน้าโภเอาตั้งใจสิมาบำเพ็ญบุญกุศลมีบางคนก็ออกมาด้วยน้ำจิตน้ำใจมีสมบัติเข่าของเงินทองหามาด้วยกำลังน้ำพักน้ำแรงยากเมื่อยพุทธหามาสละให้เป็นประโยชน์ไว้ในพระพุทธศาสนานี่หลายสิ่งหลายอย่างอันนี้การก่อสร้างบารมีของเฮาขึ้นมาได้ขันหนึ่งที่ว่าท่านะบารมีให้ท่านให้ท่านสิ่งของเจ้าของนั่นให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเป็นเรียกว่าท่านคือให้ผู้อื่นนั่นนะจิตใจได้น้อมไปสู่ความล่าเรื่องในการท่านของเจ้าของภูมิใจว่าตัวนี้จะให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นวัตถุที่เราให้มันเป็นสักขีพยานอันหนึ่งไว้ในจิตของเจ้าของแต่เราเห็นการดูนี่เป็นต้นว่าที่นี่ยังกระตามเขาอยู่ตั้งอยู่นี่จักนี่สาดนี่ม้อนนี่ยังกระตามมันเป็นสักขีพยานภายนอกคือตาของเขา
และกับประชาชนคนทางไกลที่มาเห็นก็เป็นสักขีพยานว่าได้สาระวัตถุอันนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอันนี้เป็นพยานทางภายนอกเพิ่นเรียกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอามิสทานให้วัตถุเป็นทานเรียกว่าอามิสทานแล้วสำหรับอันที่เป็นสักขีพยานภายในของญาติโยมได้แก่ความค่อยดีใจเจริญใจของเจ้าของปลื้มใจว่าได้ทำคุณงามความดีได้สละสิ่งทั้งหลายที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นใจมันเกิดพุ่งขึ้นมาตัวนี้บ่เห็นได้บ่เป็นวัตถุมันเป็นนามธรรมใจล่ะเรื่องเบิกบานแล้วเกิดเป็นบุญเป็นกุศลบ่มีความสุขบ่มีความด้อยได้ใจของเจ้าของว่าชาตินี้ชีวิตนี้เราได้สร้างคุณงามความดีไว้เต็มใจแล้วเป็นบุญแล้วเรียกว่าการสร้างบุญทำบุญไหวให้มากวันนี้ก็ได้ทำญาติโยมทั้งไกลมากก็ได้มาทำคือการได้มาร่วมกันอยู่ที่นี่ให้มันได้เฮ็ดได้ทำนั่นล่ะก็ออกไปเฮาได้ทำบุญเฮาเกิดขึ้นมาพบกับศาสนามีบอนเฮาที่เข้าไปอิงอาศัยให้มีความเย็นใจเย็นกายเป็นน้ำจิตอันหนึ่งหรือเป็นโอซาอันหนึ่งที่มาบำบัดโลกให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นคือหยังคือธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นยารักษาโรคชนิดหนึ่งรักษาโรคหยังวัติรักษาโรคคือความโกรธความโลภความหลงมูลโรคโกรธหลงนี่โรคก็นี่หายบ่เป็นได้ท่านบอกเอายาพระพุทธเจ้ามาใส่ละหายบ่ได้ล่ะม้วนถ้ามันมีความโลภเกิดขึ้นเฮาก็มาสละสิ่งของเฮานี่ให้แก่ผู้อื่นซะมันก็ระงับไปได้ตัวนี่ก็ระงับอีกตอนหนึ่งเลยโลภมันเกิดขึ้นมาในแขนงนี้ให้ท่านเมื่อหากว่าโลกชนิดที่สองมันเกิดขึ้นมาคือโทสะความโกรธแล้วบาดนี้พระพุทธเจ้าให้มาเจริญบทหนึ่งให้มาเอายาชนิดหนึ่งเขาคือเมตตาจิตเอายาที่ว่าเมตตาจิตนั่นให้เกิดความสงสารแก่บุคคลผู้อื่นความโกรธมันก็ค่อยจะหายไปนี่โลกตัวนั้นเมื่อไปเฮาสบายพระพุทธเจ้าคนเป็นสัตว์สรรเสริญว่าคนผู้ที่นี่ธรรมะโอสถรักษาโลกหายได้ทั้ง3ประเภทตั้งแต่โลกโกรธหลงไปท่านจึงว่าคาถาตัวนึงสอนขึ้นมาว่าโกทังกัตวาทุกขังเสสีว่าซั่นเมื่อขาความโกรธไปแล้วย่อมอยู่เป็นสุขนะเมื่อหากว่านี่ความหลงผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิไปต่างๆหน้าต้องมีรักษาอย่างยากแค่ไหนรักษายากลำบากคนเรียกว่าโมหะธรรมคนเอาไว้ทุดถ่ายโมหะคือความหลงนี่มันหลงอยู่ในบนรูตัวมันหลงอยู่ในรูถ้ามันหลงอยู่บนอื่นกับไข่ตัวมันละหลงบนเฮาหูบนเฮาเหี้ยนะหลงบนเฮาเหี้ยขั้นแม่นหนังสือกับสิหลงตัวบนเหี้ยตัวบนเหี้ยคือภาษาอังกฤษก็หลงมันหลงตัวหนังสือไทยเท่านี้หลงภาษาไทยเท่าพอไปหลงภาษาอังกฤษผู้บริเฮียนภาษาอังกฤษนี่คนจังหวะเท่ามันหลงอยู่ในรูหลงอยู่ในบนศึกษาคนจังหวะโมหะธรรม
ที่เขาย้ำจิตใจของเจ้าของเพิ่นจังให้ใส่สติสมาธิปัญญาพิจารณาจะว่าวิชชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมโดยวิชชาและจรณะให้เขามาถึงพร้อมโดยวิชชาคือความรู้แจ้งเห็นจริงเห็นแจ้งจังไหนวิชาขั้นที่ว่าเท่าหลงจริงหลงของจังสี่หลงป่าหลงแค่หลงบ้านหลงเงื่อนอันนี้มันบ่เป็นของสำคัญเท่าที่มันหลงความคิดของเจ้าของมันหลงยากที่จริงหลงจนบ่มีบอลออกเราศึกษาหนังสือมากขึ้นหาบอลตัวเสียงเงียนมากนั่นก็ยากอยู่ทุกข์โดนเติบคันบ่มีผู้บอกแต่เจ้าของได้ไปหาครูหาอาจารย์มากแนะนำบอกสอนมันเป็นค่อยดีหายความหลงนั่นไปนี่เป็นวิธีนี้เป็นจังหวะโมหะธรรมที่เฮาหลงอยู่ได้ดูนี่มันหลงจังสี่ดอกลังเทื่อเฮาหูจักอยู่ว่าเว้าจังสี่มันผิดเฮ็ดจังสี่มันผิดนี่มันสิหลงจังสี่ได้พ่อออกไงแม่ออกไงแม่ออกพอดีแม่ออกน้อยมันหลงจังสี่ตัวนั่งเครือนั่นหูอยู่ดอกผิดหักเว้าคือตัวจังสี่ตัวกับหูอยู่ว่ามันบ่แม่นอยู่หักตัวนั่นเพิ่นว่าหูอยู่หักหลงน่ะหลงในบ่อนเฮาหูจักมันเป็นวิธีนั้นเลยโมหะตัวนี้มันเข้าอยู่ในจิตใจของเฮาทุกคนนั่นน่ะเห็นมันอยู่มันหักเป็นอันที่ว่าหลงอยู่ว่าเจ้าหลงใจจริงแล้วหลงในสุขก็หลงหลงในทุกข์มันก็หลงหลงในสุขหลงจังไหนวะโยมงานนี่ความสุขความสบายมาลังคนหลงทั้งหัวทั้งปอดทั้งลำเขาจะได้เขาก็บอกว่ามึงก็บอกว่าแต่นี่ความสบายใจคือไม่อยากตีตัวหลงตีก็ได้นี่มันโมเมนต์นาทีสิไปว่าจังกันแต่ว่าคนฝืนใจได้มันสุขโกรธเลิศแบบนี้นี่ก็เป็นนั่นหลงอันนึงโมเมนต์หลงหน่อยๆมันหลงจนว่าเฮาเกิดขึ้นมาแล้วเพราะในนึงว่ามันสิเฒ่าสิแก่จักเฮ็ดคุณก็มีได้บ่หามันหลงอยู่เดียวนี้มันก็หลงอยู่บ่ได้ปัญหาดอกว่าอันความเกิดแก่เจ็บตายมันสิมีมาหาเจ้าของแม่นมันเป็นไปอยู่คุมือเอ้าก็ยังบ่รู้จักมันตัวแต่การได้กันว่าน้ำหลงมันหนักกับประโยชน์ไอ้คือรู้จักล่ะคือถึงว่าแต่ก่อนมันก็เป็นเล็กน้อยเขาบ่ได้คำนึงว่ามันสิแก่ดอกสำหรับเด็กน้อยนี่บาทาอันผมมันที่ขาวๆแน่สิยางไปที่ปวดแทงปวดขานี่แต่ยังบอกท่านว่ามันแก่เลยว่าปวดขาสุดเลยผมเพราะท่านรู้ว่ามันแก่ไปได้เดียวขาสิแก่ขาดไปแต่ยังว่าจะตัวปวดขาอยู่แค่มันเผามันแก่น่ะปวดหูมันเป็นภาษาคนละภาษามันกลับไปจังจังจนว่าตาสีมั่วเขาโบเห็นหูเขาฟังโบได้ขนาดอันนี้ก็ยังบ่ท่านหูจักอยู่นี่หลงอยู่นี่ก็ถือว่ามันโอ้ยตาบ่เห็นหูเว้ยหูบ่ได้ยินหยังเดี๋ยวนี้หูก็เสียละตาก็บ่ฮู้ละเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันรู้ว่ามันแก่อีกอยู่ที่ว่าคือออกจังได๋นี่หลงไปอยู่จังซี่กระทั่งถึงว่ามันมีขั้วบึกเริ่มขึ้นมาได้วางไว้ปานกลางปฐมมาไว้นึงมัดถิมมาไว้นึงตกไปหาปัดถิมมาไว้ผ่านโอ้เอาไปจะแล้วเผาแล้วอยู่ใกล้ฟังนั่งใส่หวยนั่นแล้วช่วยกำลังลงนับถึงซอยแล้วไปจังบ้านนี้โอ้ขึ้นมาจะดีบ้างนั่งอยู่กับคือทุกข์คือโศกคือเศร้าแต่หากหลงการกิริยามาตั้งแต่ต้นผมบ่ได้เฮ็ดสิจางน้ำบำเพ็ญบุญกับบ่ได้เฮ็ดสิจางคุณงามความดียังกับบ่ได้เฮ็ดมา
เผามาบานนี้จะโง่มาปอดศีลปอดธรรมอย่างนี้ครูบาอาจารย์คนเก่งธรรมะธรรมโมยฟังรักษาศีลเกิดสลดสังเวชใจแต่ของว่าโอ้ยเป็นไงอยู่เสียศาสตร์ที่เขาเสียดายตายเสียทีสุดวัดก็พอหยังก็ห้าหลงมาแต่ต้นมือห้าบ่ได้เหตุบ่ได้ทำบ่ได้ประพฤติปฏิบัติมาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็เลยบ่รู้แจ้งเห็นจริงในใจของเจ้าของอันนี้เพิ่นมาห้าหลงประเภทหนึ่งมันก็เสียไปหลายที่แล้วได้มาตั้ง60-70 ปีแล้วหาบ่สิมาพอจังซี่มันก็มีจะค่อยได้เฮ็ดคุณงามคุณดีขึ้นจังซี่ก็มีดีกว่าบ่เฮ็ดดีกว่าแล้วไปซื่อๆอันผู้แล้วไปซื่อๆนี่มันก็แห้งหายกว่าเฮาเขาแต่จังค่อยได้พอเด้อันนี้มันก็เป็นจังซี่ที่นี่ญาติโยมถ้าโยมถ้ายิงกาทั้งหลายนั่นให้ตั้งสาวาสัจจะอธิษฐานภายในจิตของเจ้าของเล่าที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พุทธบุคคลที่พบกับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าของเราบ่ยังดอกเป็นว่างเป็นตั้งไว้เป็นของกลางๆบ่เลือกบุคคลผู้ใดสิมาเก็บมากินดอกบ่สงวนเลยบ่สงวนสิทธิเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่สงวนในหลักการปฏิบัติเด็กน้อยผู้ใหญ่บุรุษสตรีภิกษุสามเณรปฏิบัติกันได้ทั้งนั้นเพิ่นบ่สงวนสิทธิแล้วที่นี่คันเฮานั่นมันมีความคิดอันนึงหลงอยู่ในตัวนี่ล่ะเห็นครูบาอาจารย์เพิ่นสันเขาคือเดียวก็คืองอเพิ่นอยู่ในป่าจังซี่เฮาก็คืองอคืองอแล้วบ่ทันได้เฮ็ดก็คืองออันนี้เพิ่นมาทหารบ่เคยผ่านศึกย่านสงครามย่านเลยก่อนบ่ทันได้เฮ็ดได้ทำคันเห็นเพิ่นสันเข้าหนเดียวจังซี่โอ้ยเฮานี่สู้บ่ได้ดอกเว้ยแต่ใส่ 2-3 หนก็ยังพอแห้งอยู่ตัดว่าเด้ของบ่หัดมันก็จังซั่นหัดคือเพิ่นซะก่อนมันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ยังอยู่ได้เฮาก็สิอยู่บ่ได้บ่ก็คือจังซี่มันก็ชนะมันอยู่ดอกที่เฮาก็บ่ทันคือแต่ปัญญามันก่อนถึงตัวพอสิเป็นจังซั่นยาสิฟ้าวถอยหลังกำไว้ที่ละภูมิพันธ์สิถือหุ่มไหนก็ออกไปตายทั้งหนาปุ่นตัวเขาสิย่องว่าหันให้ดันไปซะก่อนมันสิอดก็ร้องอดน้ำเพลินเบิ้งมันสิยากกับไปง่ามยากน้ำเพลินเบิ้งซะก่อนขันมานางจะสิได้ปอดบ้านพามาเนาะความจริงนั่นมาปฏิบัติธรรมนางง่ามวันศีลนางทำจิตของเจ้าของมันสงบตั้งอยู่ในใจว่าให้มันมีพุทโธพุทโธอยู่ในใจเท่านั้นตั้งอยู่ในใจนั่งไปนั่งมาขันจิตมันสงบมันก็สบายหรอกขันมันบ่สงบแล้วมันคิดหันคิดหนีด่าขามันก็ปวดมันแลนไปน้ำแข็งน้ำขาวัดอยู่แล้วได้อันว่าน้ำหัวใจแค่เท่ามันบ่แม่นของคอยๆเด้มันแลนไปห้ามปุ่นละหอดเสียนผมเสียนขนมุ่นมันก็ไปน้ำเล็บมือเล็บตีนเบื้องบนก็หอดปุ่นปลายผมเบื้องดุมก็หอดปลายเท้าเฮาขั้นใจมันบ่สงบมันเป็นเองมันก็ปวดหันมันก็แลนไปอยู่บนปวดทันทีได้ทีนี้ไปใส่กระบอกนี้ได้หันปวดกระบอกท่านโดนก็ย่อมือมายิกเขายิกว่าแสมันเศร้านะยิกที่จังสี่ยิกปวดยิกเขาแล้วมันกระบอกเศร้าทีนี้มันปวดใจมันอยู่หันมันก็ปวดอยู่เรื่อยๆนางเต็งมันจะปวดหน่อยบานนี่คือต้นไม้ซะแล้วบานนี่แนวคนใจมันมีสมาธิหน่อมาลุกไปหนึ่งสิสบายก็ไปมากกับลุกไปน้ำมันไปยางมึงก็น่าว่าสันนั่นคือมันสิสบายที่ออกไปหายางเดินจงกรมข้างนอกคนมาสันขันมันไกลมูบานนี่แค่ไหนพวกคือหลายพวกเก่าบานยางไปยางมาเหนื่อยขาปวดไปนอนคนหน้าว่าสันพูดไกลมูไปละได้บานนี่หาบริจ้ะนั่นมันไปจังสันอันนี้ละว่าน้ำจิตของเฮ้าที่มันร่วมบนทันใดมันโมมีสมาธิมันก็แล้วแต่มันสิไปนี่แต่ยังสิดึงไปจูงไปทัวจิตทัวแดนไปอันนี้มันเป็นการหลงของเฮ้าอันนึงฉะนั้นพระพุทธเจ้าคนจังหาวิชามาเป็นเครื่องตัดสรุปธรรมให้เห็นทุกข์ให้เห็นเหตุเกิดของทุกข์ให้เห็นความดับทุกข์ให้เห็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์พระเจ้าวิชาจรณะสัมปันโน
เป็นผู้ถึงพร้อมโดยวิชาและจรณะวิชาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในทุกคือความทนได้ยากมันเกิดมาจากสภาวะอันของธรรมชาติที่เป็นเองบ่มีไผแต่งมันดอกปวดมันก็ปวดอยากเจ็บมันก็เจ็บอยากแก้อยากตายที่เฮาเห็นจังซี่นี่ธรรมชาติอันนี้มันเกิดเองมันเป็นเองมันเปลี่ยนแปลงไปบ่เศร้าเรื่อยไปสาเหตุที่มันเกิดมามีแก่มีเจ็บมีตายนี่มีโศกมีเศร้านี่อีหยังนอมันเป็นเหตุนอมันจึงเป็นจังซี่แล้วก็หาวิชาอันนึงหาความรู้ชนิดนึงยังเข้าไปหาตนมันหาเหตุของมันจังว่าเยธรรมาเหตุปภาวท่านทั้งหลายมันเกิดแต่จะดับมันก็พอเหตุถ้าเหตุบ่มีมันก็เกิดขึ้นมาบ่ได้คนไปซะตัวบาดโอ้ความอยากมันเป็นเหตุให้ทุกข์นี่เกิดขึ้นมาอยู่นี่ไอ้นี่ศาสตร์นี่พบกับพ่อความอยากคนจิตที่มันคืออยากเป็นนู่นเป็นนี่มันก็ทำให้นี่เกิดขึ้นมาเลยเดี๋ยวนี้ล่ะพอท่านตายมันก็เกิดที่ดอกพบศาสตร์ที่พอท่านตายมันก็มีอยู่แล้วนะไอ้ที่เพิ่งจังแค่เฮ้านี่ละมันเกิดอยู่เดียวนี้เรื่องพบเรื่องศาสตร์มันเกิดตัวความอยากนี่มันเป็นเหตุทุกข์เกิดหมายความว่าพอออกไม่ออกเข้าคือพ้นเพราะว่าไปละอัตมาก็เคยพออัตมามากขั้นมันคือจะได้อีหยังแต่มันทำมันห้อนอยู่หันได้เฮ็ดจะไหนที่ได้ก็สั่นขันแม่นเฮาจะได้บ้านเลยเงินสวยๆคือใช้บ้านเพิ่นก็สิโอ้ยคือหงอสิเพิ่นเลยใหม่เด้คือหงอสิไปไสกบคือหงอสิยกสิย่อมันขึ้นสิไปหาเงินหาทองทางไหนแล้วมาเฮ็ดจังสิได้บ้านเงินคือเพิ่นสวยๆงามๆมันแล้วบ่ทันได้เฮ็ดเที่ยงไปคืนเพิ่นก็เอาเฮาแล้วเด้มันยำเฮาได้พอเลยมือกายน่ะผากเถอะเลยนั่นเหตุมันเนี่ยคือความอยากมันเกิดขึ้นมาจากใจมันทำให้เราถูกขึ้นมาทันทียังก็ไปคิดเข้าไปเท่าไรมันก็ยิ่งอ้วนเล่าใหญ่บันนั่นเป็นอย่างคือจิตของเจ้าของมันบ่ท่านสงบแล้วมันละบ่ท่านใดว่างบ่ท่านใดถ้าว่าว่างมันก็ว่างอยู่ได้หันละโมเมนต์สิบ่ว่างก็ว่างได้อยู่ขัดสิแบกอยู่เลยพอออกไม่ออกเข้านี่อยู่บ่ได้ปานนี้หรอกมันมีช่องจะว่างอยู่เฮ็ดจังไดสิลาได้ว่างได้โอ้ยคันว่างบ่ได้มันจะมาสิทนแบกมันลมเหมือนทุกคนน่ะที่ขัดสิไปแบกเจ้าของหนักอยู่บ่เศร้าสิตายเวลาที่มันหายอยากมันมีอยู่ได้จิตเฮาอย่าสิว่ามันบ่มีบ่เศร้าเด้มันเศร้าอยู่แต่ว่าเฮานั่นหลงอยู่บ่รู้จักมันหลงอยู่ในรูปเนี่ยว่ามันมีญาณมันวางอยู่ตัวขัดสิมันคืออยากได้บ่เศร้าอยู่นี่โอ้ยจ้างก็อยู่บ่ได้แล้วเนี่ยบ่แม่นจังได๋ก็สิเป็นจังนึงแล้วต้องให้อยู่มันมือบ่ได้คันมันสิถูกสิพบอันนั้นอันนี้มันว่างอยู่มันหนักอยู่ว่างออกคือมันว่างทำมาร่มมันบ่แม่นของสิยากคือว่างใหม่ว่างก่อนว่างใหม่ว่างก่อนมันยังหาบนถิ่นเนี่ยก็ถิ่มบ่ดีมันสิโค้งมาใส่ขาอันนี้บ่ว่างก็ถิ่มไปโดดแต่จางมันก็บ่คือแต่กระเจ้ามันหลุดโลดแม่นมันสิควงไปทางใดมันก็บ่ถือคนม่วนบ่คือใหม่เพิ่นว่าเฮาน่ะมาละมาว่างเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติธรรมนี่สั่นหน้านี่ล่ะเพิ่นยังว่าวิชชาจรณะสัมปันโนจรณะ15มันก็ตกอยู่ในลักษณะของธรรมสุขโตกว่านี่คณะตัวนั้นเสด็จไปดีว่าซั่นเอาต่อไปสุขโตเสด็จไปดีแล้วโลกกาวิทูรู้แจ้งโลกนี่บอนสิว่างมันเอาปัญญาอันนึงมาเป็นเครื่องสอดส่องมาโอ้โลกนี่ธรรมดาคือสิมาคนเฮามันตกอยู่ได้โลกมันก็เป็นจังซี่แล้วเว้ยเรื่องโลกคันบ่อยากสิเฮ็ดจังได๋คันบ่ทุกข์สิเฮ็ดจังได๋บ่เฒ่าบ่แก่สิเฮ็ดจังได๋โลกมันเป็นจังซี่ยังว่าโลกกระทำเป็นบ่มีผู้ใดสิหนีได้ที่คันอยู่ในโลกมันก็เป็นจังซี่โลกก็ว่างกินอยู่ในโลกอันนี้กินมันอยู่จังซั่นคอยพยายามปลดจิตใจของเจ้าของออกให้มันวางแน่เหมือนกับหมายความมาสิว่าเฮาทิ่มบ่ได้มันบ่มีหรอกมาอยู่ได้นี่นะก็ออกไม่ออกเข้านี่สิบ่มีคนบ่หายจักเกือบ่มีจะเกิดมาสิบ่มีคนบ่เสียอกเสียใจในสิ่งนั้นสิ่งนี้บ่มีที่มานั่งอยู่นำกัน
ต้องสีนี่ข่วมเสียใจมานับขันบ่ได้เดี๋ยวนี้ข่วมเสียใจนั่นมันเหมือนเสียใจนั่นละคือมันว่างไปได้ตัวมันเห็นตัดเสียใจมันก็หายมันเหมือนไปอย่างไรมันบ่ได้ตีมอื้อลงหรอกมันนั่งตีมไปได้บอลเฮาที่บ่คือถอดมันตัวเคยได้ทุกน้ำลูกน้ำเต่าเคยได้ทุกน้ำเขาน้ำของที่มันเสียไปจากเฮาที่มันหล่มมันหายตายไปจากเฮานับบ่ได้หักปันน้อยหูน้อยตาว่ามันสิบ่หยุดหักจะเถื่อบาดนานๆมามันก็ตีมไปเองมันเป็นอย่างไรนั่นล่ะคือการละมันมีอยู่ในหันแต่เฮาบ่ได้คิดกับไปคักมันก็บ่ฮู้จักแล้วมื้อนี้ก็คิดไปนำให้มาปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเฮาไว้โลกนี้มันจะตั้งอยู่ได้ถาวรก็เพราะอาศัยธรรมะเป็นเครื่องคุ้มเด้เป็นเครื่องปกปักรักษาให้เอามาพิจารณาดีๆเด้โลกกบาลถ้ำที่เพิ่นเว้าไว้ได้ปริยัติถ้ำมาโลกกบาลถ้ำสองอย่างถ้ำที่คุ้มครองโลกว่าซั่นเรียกว่าโลกกบาลถ้ำมันมีสองอย่างข้อที่หนึ่งเพิ่นให้อายข้อที่สองเพิ่นให้กลัวความกลัวกับความอายนี่ล่ะมันสิคุ้มครองให้โลกนี่อยู่เป็นปึกแผ่นแน่นหนาได้คือสิให้มีหมู่มีกองหรือมีพรรคมีพวกมีประเทศชาติบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขได้บ่แตกร้าวสามัคคีกันก็อาศัยความละอายก็ควบคุมละอายต่อการกระทำผิดละอายต่อบาปทุจริตต่างๆหน้าทั้งกายทั้งวาจาจิตของเจ้าของให้อายให้กลัวสิ่งไหนสิบ่แม่นก็กลัวก็อายบ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าทำอันนี้ให้อายไว้โลกจังสิอยู่ได้ถาวรเพราะอาศัยทำอันนี้บ่แม่นว่าอันสิเขียนแล้วเอามาตั้งไว้คุ้มครองในใจของเฮานั่นให้อายบ่แม่นว่าเอาตัวหนังสือสิเพิ่นว่าโลกกบาลถ้ำคือถ้ำคุ้มครองโลกกันนั่นมาเลยเอาใจของเฮาเนี่ยมันอายถ้าสิว่าผู้อื่นก็ให้อายซะสิคิดทุจริตคิดเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นก็ให้อายนี่คิดอยากขาอยากตีผู้อื่นก็ให้มันอายมันกลัวไว้จังซี่นี่เพิ่นว่าให้ใส่จังซี่ไว้ให้เอาถ้ำมันนี่มาคุ้มครองมันจังสิอยู่ได้เข้าพอไปพออีหยังจักเสือเสียจังไรครับพ่อเอาให้มันได้เฮ็ดน้ำเพิ่นแน่ให้มันได้ท่ำน้ำเพิ่นแน่นั่นแหละดีหลายสร้างยังมีชีวิตอินทรีย์อยู่ให้ได้สร้างน้ำทำบุญทำงามคนดีรักษาศีลความเพียรภาวนาน้ำเพิ่นให้จิตใจเรามันเป็นบุญจิตใจเป็นกุศลพ่อออกเข้าอยู่น้ำบาดน้ำเมืองมูนี่บาดหน้าโพเข้าได้หน้าโพนี่ลมเย็นแท้ๆได้ยาสีพักกันเตือยไปบนไหนก็หลายหรอกบนหน้าโพนี่หน้าโพหน้างามสันดอกเนาะแม่นบอกหน้าก็งามคือกับงวนก้นก็งามตัวนี่วัดป่าท่านอาจารย์คูณมาอยู่นี่เพิ่นแนะนำเอาขอประพฤติปฏิบัติมาจากหลวงพ่อวัดหนองประโพงมาตั้งให้หมู่เฮาอยู่นี่มาปลูกกกหว่ากกโพกกไส้เฮาอยู่นี่เฮาเป็นนกกับข้าวมาส้มมาเก็บเอาหมากมันกินทั้งตัวเพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นมาปลูกไว้นะเฮาก็ทารับแต่ผลแต่หมากมันทั้งตัวสิพากันขาดอยู่บ่เก็บหมากมันกินโดดบ่ได้ปลูกบ่ได้รักษามันตัวมาเอาโลดเป็นหยังม่วนนี่สิดีได้ลมโพลมใช่มันมีหมากมีผลแล้วเอามาใส่มาสอยได้แล้วได้อยู่โฮมขมวนกินหมากกระแสบแต่ตัวหมากโพพระพุทธเจ้าได้โมเมนต์โพอยู่น้ำโพกน้ำปลาเขาได้ธรรมะคำสั่งสอนศีลธรรมต่างๆเป็นลมโพที่ปกปักให้คนภูเขามาสนในอยู่เย็น
พระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ธรรมก็อยู่ในใต้ต้นโพธิ์เพราะว่ามันเป็นลมที่เย็นที่สุดโพธิปันลังเกได้ยืนหันได้อาศัยอันนั้นเป็นเครื่องปราบมารให้ชนะล่มโพธิที่เราเกิดขึ้นมาแล้วเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์อย่างสูงสุดมีหน้าที่จะทำไปโดยกายว่าจาจิตของเจ้าของอย่างสมบูรณ์มันเป็นลมโพลมไส้สันใดครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติมีศีลธรรมประจำอยู่ในใจแล้วท่านมานั่งอยู่ที่เจรณาอยู่ท่านพระเอตพระธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิทำจิตให้สงบละเลิกจากการกระทำผิดตัวสาละโมกต่างๆเล่าไม่เห็นกนาทัศนะนาดูนาเลื่อมใสแล้วก็เพราะการมาทำตามร้อยของท่านไปต่างๆนี่เก็บไปตามเรื่องขั้นอย่างหนึ่งนั่นว่าโอ้ยมันเฮ็ดบ่ได้แล้วเงื่อนก็มีต้านก็มีการปฏิบัติธรรมนี่นะบ่จะแม่นสิมานั่งหลับตาอยู่นี่ดอกแม่นสิกินอาหารอยู่ก็ได้เกี่ยวเขาอยู่ก็ได้สารกตาอยู่ก็ได้ภาวนาบ่แม่นแต่ว่าสิมายางเดินจุกรมนั่งรับตาอย่างเดียวบ่อีกอย่างบ่เป็นจังซั่นสารตาอยู่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมได้หมดบ่แม่นว่าให้เฮ็ดยากพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าทางที่ปฏิบัติยืนเดินนั่งนอนหมู่นี้แต่อย่าสิไปนอนให้มันหลับได้ปฏิบัติธรรมคันนอนหลับก็มีจีรีก็บ่ได้คิดหยังนี่เพิ่นให้เอาจิตนี่ดอกคิดแม่นสิย่างก็ตามสิยืนอยู่ก็ตามสินอนอยู่ก็ตามให้เอาจิตเนี่ยมาตีมาตองหาเหตุหาผลว่าสิ่งใดมันสิเป็นผลแห่งความสุขสิเกิดขึ้นมาคือจิตใจของเจ้าของกระดำเนินกระแสจิตไปในทางนั้นมันก็เป็นการปฏิบัติอันการปฏิบัตินี่เมื่อหากว่าเราคิดนี่นะเอาว่าง่ายๆแต่ว่าเราคิดในทางที่ผิดหยุดเท็จนั่นปฏิบัติมันอยากพูดอยากว่าคนอยู่อยากตัวคนอยู่เลิกตัวเลิกว่าคนนั่นล่ะปฏิบัติเดี๋ยวเฮานั่งอยู่บนหันเฮานั่งเหลาตอกอยู่ลั่งเครือมันก็คือไปให้ไปหน้าจะขาจับพบรับเขียดสิก็มีแต่โอ้ยไปจับมันโอ้ยขามันก็ตายแล้วอันนี้มันก็เป็นการปฏิบัติขันมันหลาบอกว่าปฏิบัติแบบนั้นอยู่เมื่อมันคือไปในทางที่ผิดนั่นแหละวันนี้นะพ่อเอาไว้ได้ได้ขนาดสมาว่าวันอันสิไปวัดไปว่านี่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีลนี่ขันมันคือขี้ข้านนี่คุ้มไปจะดีกว่านี้ข้านไปเลยวัดนี่ก็อยากไปหรอกห่วยข้านมันมาสิได้ไปเลยคุ้มไปแต่ตัวนี้จะดีอยู่ให้ได้ไปมึงก็ก่อนจังหน่อยจังค่อยรู้ขันบ่ได้ไปเรื่อยๆล่ะอายคนหรือได้โดนจะไปถึงขันแม่นั่งก็สินั่งอยู่ข้างหลังมูเลยก้นบ่เคยมาโดนจังมานี่กาบไปที่บ่เป็นตัวแน่มึงเต็มมูหรอกแน่มึงเขาเพิ่นสิไปจะไหนเนาะเพิ่นมูฟลงกับมูฟลงละมูน่ะจังมันมีความหมายจะไหนล่ะอากาศต่างๆนี่คือคนบ่เคยได้เขามาฝึกนะนี่สิบ่หันนั่งข้างหน้ามูอีกล่ะพ่อยแต่แนมแต่คนมูเมืองเอาตัวอย่างมูผ้ากาบมูผ้าไหวโดดโป่งจักเรื่องว่ากาบไหวมันมีความหมายกันนี่มันเป็นสันในเรื่องของมันอันนี้ญาติโยมเฮาท่านเป็นอยู่วัดทุกคนเฮ็ดได้วัดทุกคนทั้งหน่อยทั้งใหญ่จักกาบจักไหวหูจักกินหูจักทำเป็นจะอ่อนซ่อนตัวไปวันไหนก็ดีแม่ออกเข้าเลยสวดมนต์จากอยู่บ้านหน้าเงี้ยบ้านหน้าโพบ้านไหนนี่วัดป่านี่สวดมนต์แปลอยู่โอ้ยเป็นจะอ่อนซ่อนตัวหนามวนหนาลื่นเลิก
สวดมนต์ไปทำวัดไปแต่พบการจัดแสดงธรรมอ่านธรรมสาธยายธรรมขั้นสาธยายไปมากมันก็เข้ามาในเนื้อเฮาดอกบาดอาตมาสิว่าให้ฟังว่าการสาธยายธรรมทุกมื้อนี่เฮาสวดกันยามมื้อเช้ามื้อแลงนั่นน่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ว่าให้น้อมเข้ามาสู่จิตใจของเจ้าของน้อมมาเบิ่งตัวเองเพิ่นว่าโอปนายโกให้น้อมเข้ามาดูตัวเองดูเมื่อเราสวดไปต่อไหนมันสิหูจักทันยิ่งพี่จะน่ายิ่งสิเข้าใจได้สัตว์ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนคนมีทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ก็จริงแต่เมื่อย่นย่อลงมาแล้วสิมาสอนคนนี่บ่ได้สอนไปทางอื่นแม้สิเว้ายังก็เว้ามาใส่เฮาเองบ่ได้เว้าไปใส่อากาศภูเขาเล่ากาทั้งอื่นหรอกคันแม่นอันนั้นมันก็เป็นบุคลาธิฐานคันว่าใส่ภูเขาเล่ากาอากาศเป็นบุคลาธิฐานคืออย่างคุณว่าซาตีปีทุกขาซาลาปีทุกขามารานัมปีทุกขังโสกาปริเทวทุกขาโทมนาสุปายาสาปีทุกขาจังสี่นะนี่บทเท่าสิสวดแม่นบอกซาตีปีทุกขาซาเกิดก็เป็นทุกข์ขวานอซาลาปีทุกขาความแก่ก็เป็นทุกข์มารานัมปีทุกขังความตายก็เป็นทุกข์โสกาปริเทวทุกขาโทมนาสุปายาสาปิทุกขาแม่ความโศกความเศร้าความลำไรลำพันธ์ความเสียอกเสียใจนั่นก็เป็นทุกข์มันเข่าจะของบอหรือว่าซื่อๆจังสิให้คืนคาถาพี่มันมาอ้าวบอเท่าบาทนี่ได้ปฏิเหตุโตธรรมเห็นโตขักเจ้าเดียวเบิ่งข่อยกับผมที่ขาวๆเลยนี่เบื้องหนังกับที่ย่านเหี่ยวๆโลกแล้วแต่ให้เข้าใจว่าอันนั้นเฒ่าอันนั้นแก่เด้อยังสิได้แต่ขี่แต่นมคือโบเป็นเดืองสั้นหนังกระตึงว่าสันนี่ผมกระดำดีเหลื่อมดีแขวก็ยังดีบาท่านี่มันเปลี่ยนมาจากไหนจังเปลี่ยนจากสินั่นลาเพิ่นว่าซาลาปีทุกขาข่วมแก่มันเป็นทุกข์แล้วมันแก่มาบาดนี้มันนั่งควบทุกข์มาใส่เฮาจังไหนนี่บอจังสิอันนี้ได้ให้ว่าคืนได้สวดได้สิสวดไปซื่อๆได้มันสิจำนกคุณท่องวันโมทัสสาบุญเสียทีบได้กันโบคือขม่านี่หาที่หูอีดอกพอออกแม่ออกเข้าทางนี้ที่หูอยู่วัดทุกคนนั่นนะแล้วจริงทั้งหลายเรานี่เป็นจังสี่อยู่ตลอดโบมีผู้ใดสิไปหลีได้เลยแม้แต่พระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์สาวกล้วนไปจังสี่วัดเดียวเลยเพิ่นก็ว่าพิจารณาเห็นโทษในการเกิดจังสี่เห็นโทษในความแก่เห็นโทษในความเจ็บเห็นโทษในความตายนี่แต่สิ่งทั้งหลายเรานี่นะมันจะให้ทุกข์แก่หมู่สัตว์ทั้งหลายผู้ที่ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารทั้งหลายนี่มันจะว่าเกิดกับทุกข์แก่กับทุกข์เจ็บกับทุกข์ตายกับทุกข์แล้วความทุกข์นี่มันบ่ได้เพื่อว่าแต่ผู้อื่นก็ว่าแต่เจ้าของก็เคยทุกข์อยู่ก็เคยเจ็บอยู่ก็เคยแก่ไปอยู่ปวดหันเจ็บนี่มันก็เคยมีอย่างนั้นแล้วก็เคยเสียอกเสียใจกับเจ้าของนี่เราบ่แม่นอื่นไก่นั่นเพิ่นจะว่าธรรมะนี่คันบอกไปไก่มันโง่มาหาเจ้าของบ่แม่นอันไก่บ่แม่นอันอื่นอยู่กับเฮาไก่คือเพิ่นจะว่าโอปนายที่โกควรน้อมให้มาดูว่าซั่นมาดูเบิ่งนี่ล่ะดูอยู่ที่